สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้ที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติโปรตุเกสซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะคนนั้นคือลุยฟิโก้มีชื่อเต็มของเขาคือลุยฟิลิเป้มาเดล่าไคเอโลฟิโก้โดยลุยฟิโก้เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปีค.ศ. 1972 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 51 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับลุยฟิโก้มีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศโปรตุเกส จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของลุยฟิโก้กันดีกว่านะครับลุยฟิโก้เขาจะเล่นในตำแหน่งปีกทางด้านขวาและกองกลางตัวลุกเป็นหลักโดยลุยฟิโก้นะครับเขาเป็นผู้เล่นนักเตะที่มีความรวดเร็วมีทักษะสูงและสง่างามในการไปกับบอลซึ่งเขาเป็นผู้เล่นนักเตะที่มีความสามารถในด้านการเลี้ยงบอลหรือเปิดบอลด้วยเท้าข้างใดข้างหนึ่งและความฉลาดทางเทคนิคในวิธีการเล่นซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับเขาสามารถสร้างสถานการณ์1 ต่อ 1กับแนวรับของทีมฝ่ายตรงข้ามและเอาชนะกองหลังได้บ่อยครั้งในสถานการณ์1 ต่อ 1ได้เป็นอย่างดีซึ่งนอกจากการขึ้นเกมลุกที่โดดเด่นของเขาแล้วนะครับลุยฟิโก้เขายังมีความสามารถในการสร้างโอกาสในการวางบอลยาวหรือเปิดบอลด้านข้างและหาจังหวะแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมได้บ่อยครั้งตลอดในช่วงอาชีพของเขาซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความแม่นยำจากฟรีคิกและโดดเด่นในด้านจุดโทษอีกด้วยและนอกจากความสามารถด้านฟุตบอลแล้วนะครับลุยฟิโก้เขายังได้รับการยกย่องอย่างสูงในด้านความเป็นผู้นำสูงในทีมเช่นกันต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของลุยฟิโก้ต่อนะครับลุยฟิโก้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1991ในช่วงอายุวัย19 ปีโดยลุยฟิโก้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศโปรตุเกสซึ่งในช่วงแรกของลุยฟิโก้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเขาได้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรด้วยฟอร์มที่โดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งในช่วงนั้นและหลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ลุยฟิโก้ลงรับใช้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลุยฟิโก้ได้พาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์อย่างโปรตุเกสครับแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศโปรตุเกสได้1 รายการโดยเขาได้ลงรับใช้สปอร์ติ้งลิสบอนได้ถึง4 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง158 นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่ลุยฟิโก้ลงรับใช้สปอร์ติ้งลิสบอนมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเขาก็ได้คิดมองหาความท้าทายใหม่ๆโดยในช่วงปีค.ศ. 1995ลุยฟิโก้เขาได้ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปนซึ่งขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับในช่วงที่ลุยฟิโก้ก่อนจะย้ายเข้ามาสู่บาร์เซโลนานั้นเขาได้มีปัญหาอย่างมากในการย้ายทีมไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นกับสโมสรอื่นในประเทศอิตาลีก่อนเป็นผู้เล่นของสโมสรบาร์เซโลนาหรือการย้ายสู่สโมสรอังกฤษแต่ติดปัญหาในเรื่องของความเป็นผู้เล่นต่างชาติซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนาในท้ายที่สุดโดยในช่วงแรกของลุยฟิโก้กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ลุยฟิโก้ลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนานะครับลุยฟิโก้พาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุด
ในประเทศสเปนและโคปาเดเลได้อย่างละ2ฤดูกาลซึ่งลุยส์ฟิโก้เขายังพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้ายูฟ่าคัพวินเนอร์คัพยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปและแชมป์ซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาอีกอย่างละ1รายการโดยในช่วงที่ลุยส์ฟิโก้เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะบาร์เซโลนาในช่วงนั้นนะครับนั่นคือการที่ลุยส์ฟิโก้ได้สร้างสถิติที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นนักเตะผู้เล่นอาชีพด้วยการคว้าบัลลงดอร์สุดยอดรางวัลที่มอบให้แก่นักเตะที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปีได้ในปีคริสตศักราช 2000 ซึ่งตามจริงแล้วนะครับในช่วงที่ลุยส์ฟิโก้ได้คว้ารางวัลนี้นะครับเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ด้วยผลงานส่วนมากของลุยส์ฟิโก้มาจากสโมสรบาร์เซโลนาซะเป็นส่วนใหญ่ผมจึงขอยกรางวัลนี้ไว้ในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนานะครับโดยเขาได้ลงรับใช้บาร์เซโลนาได้ถึง5ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนาได้ถึง249นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่ลุยส์ฟิโก้ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานแล้วนะครับเขาก็ได้ย้ายสโมสรใหม่อีกครั้งโดยในช่วงปีคริสตศักราช 2000 ลุยส์ฟิโก้เขาได้ย้ายจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่คู่แข่งร่วมลีกของบาร์เซโลนาในประเทศสเปนซึ่งการย้ายครั้งนี้นะครับแฟนบอลสโมสรบาร์เซโลนาต่างเป็นที่มึนงงและผิดหวังเสียใจกับลุยส์ฟิโก้เป็นอย่างมากโดยในช่วงแรกของลุยส์ฟิโก้กับเรอัลมาดริดนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งลุยส์ฟิโก้นะครับยังมีส่วนร่วมในการพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันทีแต่ถึงแม้ลุยส์ฟิโก้จะดูเหมือนเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรเรอัลมาดริดในฤดูกาลแรกเพียงใดนะครับแต่ลุยส์ฟิโก้ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่นั่นคือในช่วงที่ลุยส์ฟิโก้ได้กลับมาเยือนสโมสรคัมนูของสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงนั้นนะครับแฟนบอลบาร์เซโลนาในช่วงนั้นได้โห่ร้องลุยส์ฟิโก้และแสดงเหตุการณ์ต่างๆอย่างไม่พอใจเป็นอย่างมากโดยลุยส์ฟิโก้ในช่วงนั้นนะครับเรียกได้ว่าจิตตกไปพักหนึ่งเลยโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ลุยส์ฟิโก้ลงรับใช้สโมสรเรอัลมาดริดนะครับลุยส์ฟิโก้ได้พาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนและซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาได้อย่างละ2ฤดูกาลซึ่งลุยส์ฟิโก้เขายังพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปและยูฟ่าซุปเปอร์คัพและอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอีกอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงรับใช้เรอัลมาดริดได้ถึง5ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง245นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่ลุยส์ฟิโก้พาสโมสรเรอัลมาดริดครอบครองแชมป์มากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงปีคริสตศักราช 2005 ลุยส์ฟิโก้เขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีโดยในช่วงแรกของลุยส์ฟิโก้กับอินเตอร์มิลานนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งลุยส์ฟิโก้นะครับยังมีส่วนร่วมในการพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันทีและซึ่งหลังจากนั้นลุยส์ฟิโก้เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานโดยในช่วงที่ลุยส์ฟิโก้เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะอินเตอร์มิลานในช่วงนั้นนะครับ
นั่นคือการพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้4ฤดูกาลติดต่อกันให้กับสโมสรโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่หลุยส์ฟิโก้ลงรับใช้สโมสรอินเตอร์มิลานนะครับหลุยส์ฟิโก้พาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้4ฤดูกาลและโคปาอิตาเลียและซุปเปอร์โคปาอิตาเลียแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีอีกอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงรับใช้อินเตอร์มิลานได้ถึง4ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง140นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานแล้วนะครับในช่วงปีคริสตศักราช 2009 หลุยส์ฟิโก้ก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง792นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรได้ถึง18ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของหลุยส์ฟิโก้ต่อนะครับหลุยส์ฟิโก้ในนามทีมชาตินะครับหลุยส์ฟิโก้ลงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสโดยหลุยส์ฟิโก้เขาเปิดตัวในทีมชาติโปรตุเกสในปีคริสตศักราช 1991 ในช่วงอายุวัย 19 ปี ซึ่งหลุยส์ฟิโก้ในนามทีมชาตินะครับหลุยส์ฟิโก้เขาเป็นเหมือนผู้นำเกมลุกของทีมชาติโปรตุเกสในช่วงยุคนั้นซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติและเขายังสร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาในนามทีมชาติได้อย่างมากมายแต่หลุยส์ฟิโก้ในนามทีมชาติเขาไม่สามารถพาทีมชาติโปรตุเกสเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้โดยผลงานเด่นๆของหลุยส์ฟิโก้กับทีมชาตินะครับนั่นคือการพาทีมชาติโปรตุเกสเป็นรองแชมป์รายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช 2004 ซึ่งหลุยส์ฟิโก้เขายังทำสถิติทำประตูมากสุดเป็นอันดับ 4 ของทีมชาติและลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 4 ของทีมชาติโปรตุเกสโดยทำประตูได้ถึง32ประตูจากการลงเล่นถึง127นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมโดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2006 และเขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง16ฤดูกาลและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหลุยส์ฟิโก้สุดยอดตำนานผู้ที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติโปรตุเกสซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ